สวัสดีครับคุณผู้ชมนะครับยินดีต้อนรับสู่เบิร์ดไนท์ชาแนลแล้ววันนี้ก็อยู่กับผมเบิร์ดไนท์วันนี้มีชาเลนจ์มานะครับไม่มีใครมาท้าหรอกแต่แค่อยากลองนะครับนี่ไงครับที่เกมเมอร์หลายๆคนอาจจะรู้จักนะครับก็คือราเมงเผ็ดนรกที่เขาว่ากันว่าเผ็ดมากๆจนผู้ใหญ่ร้องไห้นะครับเราจะลองมาดูกันว่าจะร้องไห้ไหมครับโอเคเราไปที่ห้องครัวกันเลยอันดับแรกนะครับเราจะต้องหั่นผักกันก่อนเพื่อเอาไปต้มน้ำซุปแล้วก็มีเนื้ออย่างอื่นด้วยโอเคเรามาเริ่มทำกันเลยอ๋อเหรอคะมีหนอนด้วยแสดงว่าผักสะอาดนะครับมีหนอนด้วยก็บอกดีมีผักปลอดสารผักปลอดสารชัวร์โอเคครับจากนั้นเราก็จะต้มน้ำรอประมาณให้น้ำ5 นาทีรอให้น้ำเดือดนะครับโอเคระหว่างนั้นเราก็จะไปทำอะไรกันก่อนเครื่องปรุงนี่โอ้มามันกระเด้งมามันกระเด้งมาโอ้โหฟองขึ้นโอ้สมแล้วที่เป็นเมนูผัดนรกโอเคนะครับเราก็ได้มาแล้วมากกว่าหมี่เหลืองมากกว่าบะหมี่เส้นเหลืองอย่างนี้ครับว้าวเราจะเริ่มไปปรุงรสกันแล้วโอเคครับเราจะลองไปปรุงรสกันพุงมาดิถ่ายไปทางนู้นดิโอเคเราป้าเราหันไปเติมไม่ต้องให้มาเติมนะครับมานี้อะไรอันนี้มันน่าจะไม่ใช่พริกอ่ะดูกันก่อนอันนี้มันเป็นเครื่องปรุงครับใส่ไปเลยโอเคใส่หมดเดี๋ยวสิครับเดี๋ยวเก็บของตรงนี้ก่อนครับคุณจะถ่ายตอนผมเก็บเลยครับเอาเริ่มถ่ายยังโอเคต้องนานนี่มันน่ากินนะครับใส่ส่วนอันนี้เราก็ใส่แค่นี่ครึ่งเดียวกันครับสำหรับเด็กโอเคไหมครับโอ้ครึ่งเดียวเอาลองนิดหน่อยก่อนดีกว่านะครับเราจะฉีกแค่เล็กๆพอนี่คือเสร็จโอ้มากกว่าสิพอครับเลือดโอเคเราจะคนกันเลยแล้วกันเดี๋ยวหนูถ่ายน่าจะดีไหมครับได้กลิ่นถึงพริกเลยยังได้เห็นชัดเลยโอเคครับแล้วผมจะถ่ายให้คุณโอเคครับแป๊บหนึ่งนะครับเริ่มเลยครับเป็นไงครับรสชาติเป็นไงครับเริ่มเผ็ดแล้วล่ะยังโอเคอยู่ครับแล้วทานเลยครับรู้สึกอร่อยมากเลยโอเคครับเดี๋ยวลองชิมเส้นก่อนนะครับเป็นไงบ้างครับรู้สึกว่าอร่อยมากๆแค่เราจะควรจะใส่พริกอีกนิดหน่อยแล้วกันอันนั้นก็ปรุงแดงแล้วนะครับโอเคเราเติมพริกไปแล้วนะครับโอเคมาคลุกกันใหม่ปุ๊บชุบฟลุปปุ๊บคลุบชุบชาลาเฮ็ดชาลาโอเคนะเราได้แล้วกินซุปอีกรอบนี่มันอะไรเนี่ย spicy เผ็ดมากใช้ได้เลยครับตัดคลิปคำเตือนแบตหมดโอ้ยบอกแล้ววิกฤตตรงนี้
โอเคนะครับ เดี๋ยวผมขอซัดมันที่เหลือก่อนแล้วกัน โอเค เดี๋ยวเอาไว้ เดี๋ยวตอนจบแล้ว เดี๋ยวจะถ่ายรูปมาให้ดู โอเค เอาไว้คราวหน้านะครับ